ผ้าปิดปากห้อยคอเด้ทำมือแบบไหนทำมือแบบไหนที่ปู่สอนทำมือแบบไหนก้มหัวลงทำมือแล้วก็ทำแบมือแล้วเอาข้างมาข้างอ่ะแบมือนั่นอ้าวยิ้มด้วยโอ้ครับมือนี่ว้ายหนอนแบมือมาหอมด้วยหอมด้วยกอดด้วยปูไปหาหอมปูไปทำยังไงนะเสียงดังไปขึ้นรถเร็วกระเป๋าไปขึ้นรถเด้อไปให้ป้าฟ้าถือไปให้ไปบายหันหน้ามาก่อนบายบายตอนเย็นมาใหม่นะคะตอนเย็นมาสร้างปราสาทนะอย่าเพิ่งขึ้นลูก